วัสดีค่ะพบกับรายการพบหมอแรงงานรายการดีๆของกองคุ้มครองแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาต่อจาก EP ที่แล้วนะคะที่เราพูดถึงเรื่องของการจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างซึ่งเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะแต่สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการจ้างนักเรียนนักศึกษากับนักเรียนนักศึกษานะคะเข้ามาฝึกงานมีความแตกต่างกันอย่างไรคะท่านผู้เชี่ยวชาญครับการจ้างให้นักเรียนนักศึกษามาทำงานนะครับตามหลักกฎหมายก็ถือว่านิติสัมพันธ์ทั้งนักเรียนนักศึกษากับสถานประกอบการหรือนายจ้างจะมีนิติสัมพันธ์เป็นนายจ้างลูกจ้างการตามสัญญาจ้างแรงงานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541นะครับเพราะฉะนั้นหลักการเมื่อจ้างมาเป็นลูกจ้างอย่างที่เคยเรียนตั้งแต่ตอนที่แล้วนะครับว่าสิทธิของลูกจ้างก็จะมีสิทธิ์ได้รับสิทธิต่างๆตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานกำหนดอย่างเช่นวันหยุดวันลานะครับเวลาทำงานการเลิกจ้างอะไรต่างๆพวกนี้นะครับส่วนการจ้างนักเรียนการให้นักเรียนนักศึกษามาฝึกงานเนี่ยกรณีดังกล่าวการเข้ามาฝึกงานเนี่ยไม่ได้เข้ามาทำงานเป็นลูกจ้างนะครับตามหลักกฎหมายเนี่ยนิติสัมพันธ์จึงไม่เป็นสัญญาจ้างแรงงานการให้นักเรียนนักศึกษามาฝึกงานในสถานประกอบการเนี่ยเป็นไปตามหลักสูตรการเรียนการสอนระหว่างสถานศึกษาที่ไปตกลงMOU กับสถานประกอบการนะครับเพื่อส่งนักเรียนนักศึกษาก็มาฝึกงาน3 เดือน 4 เดือนหรือว่าอาจจะเป็นปีนะครับเพื่อประกอบหลักสูตรการเรียนการสอนมีการวัดผลได้สถานประกอบการเนี่ยให้คะแนนกับนักเรียนนักศึกษานะครับเพื่อประกอบการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้นักเรียนนักศึกษามาฝึกงานจึงไม่ใช่เป็นสัญญาจ้างแรงงานนักเรียนก็ไม่ได้เป็นลูกจ้างสถานประกอบการก็ไม่ได้เป็นนายจ้างเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน2541กำหนดในเรื่องสิทธิต่างๆแต่ส่วนใหญ่การให้นักเรียนนักศึกษามาฝึกงานเนี่ยสถานประกอบการก็จะจ่ายเงินให้กับลูกจ้างอย่างเช่นวันละ300หรือจ่ายไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำก็มีอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นค่าจ้างไม่ได้ถือว่าเป็นค่าตอบแทนการทำงานนะครับส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเบี้ยเลี้ยงนะครับแต่นะครับการให้นักเรียนนักศึกษามาฝึกงานเนี่ยถามว่าตามภารกิจของกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับถึงแม้จะไม่เป็นนายจ้างลูกจ้างตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน2541แต่ตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานพ.ศ. 2554เนี่ยก็ถือว่านักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาฝึกงานเป็นลูกจ้างและก็ถือว่าสถานประกอบการเป็นนายจ้างนะครับเพราะว่าตามกฎหมายว่าด้วยความปลอดภัยในการทำงานเนี่ยจะบอกว่าการที่ในสถานประกอบการให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งมาทำประโยชน์ให้กับสถานประกอบการก็ถือว่าบุคคลที่มาทำประโยชน์ก็คือเป็นลูกจ้างนะครับตัวสถานประกอบการก็จะกลายมาเป็นนายจ้างเพราะฉะนั้นสถานประกอบการก็จะต้องคุ้มครองดูแลนักเรียนนักศึกษาให้ได้รับความปลอดภัยในการทำงานอย่างเช่นให้มาทำงานในฝ่ายผลิตก็จะต้องมีอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลเป็นกิจการในงานก่อสร้างนะครับก็จะต้องมีหมวกมีแว่นตาสำหรับงานเชื่อมอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีดังกล่าวสถานประกอบการก็จะต้องให้ความคุ้มครองดูแลนักเรียนนักศึกษาเหมือนกับเป็นลูกจ้างนะครับเพราะกฎหมายบังคับให้เป็นลูกจ้างเพราะฉะนั้นต้องดูแลถ้าเกิดลูกจ้างได้รับอันตรายไม่มีความปลอดภัยในการทำงานนะครับตัวสถานประกอบการถ้าไม่ได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยก็จะต้องรับผิดชอบตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือหลักของการให้นักเรียนนักศึกษามาฝึกงานในสถานประกอบการนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับเนื่องจากการฝึกงานของนักเรียนนักศึกษามีสถานประกอบการบางแห่งให้นักเรียนนักศึกษาไปฝึกงานในช่วงเวลากลางคืนไปฝึกงานระหว่างการวันหยุดประจำสัปดาห์วันหยุดตามประเพณีซึ่งโดยหลักการที่ถูกต้องนะครับถึงแม้ว่านักเรียนนักศึกษาไม่ได้เป็นลูกจ้างของสถานประกอบการตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะครับแต่นักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงของวัยเด็กก็จะอยู่ระหว่างอายุตั้งแต่15 ปีขึ้นไป
หรือถึง 18 หรือว่าไม่เกิน 20 อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นหลักการก็สถานประกอบการก็ไม่ควรจะให้นักเรียนนักศึกษาไปฝึกงานในช่วงเวลากลางคืนฝึกงานในวันหยุดประจำสัปดาห์วันหยุดตามประเพณีเป็นต้นนะครับค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกท่านก็ได้รับความรู้ไปในเรื่องของการจ้างงานนักศึกษาฝึกงานกับนักศึกษาเข้ามาฝึกงานแตกต่างกันอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณนายมนตรีมณีรัตน์ขอบพระคุณค่ะที่ได้มาให้ความรู้กับเรานะคะหากท่านผู้ชมนะคะต้องการสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้ที่สายด่วนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน1506กด3ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันณอรรัตน์มิ่งกิจและนายมนตรีมณีรัตน์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะกสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน